สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel The Big Bike นะครับวันนี้เราอยู่กับ Suzuki JSX S1000 ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นรถนอกกระแสในประเทศไทยนะครับจริงๆทั้งเมืองนอกเนี่ยเขานั่งพูดถึงกันเยอะนะครับในรถรุ่นนี้ด้วยคำว่าในบรรดาถ้าเทียบกันในตัวพัน Naked Bike Class 1000cc เนี่ยเจ้านี้ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะมีออปชันที่โดดเด่นขึ้นมารวมถึงของติดรถที่ค่อนข้างใส่ของที่มียี่ห้อพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับค่ายอื่นแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมประเทศไทยบ้านเรานะครับเจ้านี้ถึงกลายเป็นรถนอกกระแสซะงั้นนะครับซึ่งพอเราพูดถึง Suzuki เนี่ยคนพูดถึงเยอะนะครับแต่จะนึกถึงตัว Suzuki JSX R1000 หรือเจ้า Gixxer นะครับ Suzuki JSX S1000 นะครับถ้าดูกันที่ตัวรถทุกคนทราบกันดีมันคือ Naked Bike นะครับซึ่งพอเรามาดูที่พื้นฐานตัวรถรวมถึงเครื่องยนต์เนี่ยSuzuki JSX S1000 นะครับมันเป็นพื้นฐานที่พัฒนาต่อมาจาก Suzuki JSX R1000 สมัยยุคตระกูล Gixxer K นะครับถ้าเรามองย้อนไปจริงๆเนี่ยช่วงประมาณ 10-20 ปีที่แล้วเราจะยังไม่ค่อยเห็นเทรนที่ซีรีส์ซูเปอร์ไบค์มาจับมันถอดเปลือกมาทำเป็น Naked เหมือนสมัยนี้นะครับสมัยนี้ถือว่าเป็นปกติแล้วล่ะไม่ได้ผิดแปลกอะไรมองย้อนกลับไปต่อ Suzuki ในช่วงประมาณ 10-20 ปีที่แล้ว Naked Bike มีหลายรุ่นด้วยแต่แขนงแบบเยอะมากๆสมัยนั้นถ้าเราให้นึกเลยสมัยยุคคาร์บูเรเตอร์มันก็จะมี Suzuki Impulse Suzuki Inazuma นะครับหรือ Suzuki SV นะครับที่เป็น2สูบ V แล้วก็ King of Naked Bike ในสมัยนั้นคือ Suzuki B King นะครับแต่ละรุ่นที่ผมว่ามานะครับพื้นฐานตัวรถนี่แทบจะไม่เหมือนกันเลยมันจะไม่เหมือนในยุคสมัยนี้นะครับที่พื้นฐานเครื่องยนต์หลายๆอย่างใกล้เคียงกันแล้วก็จับมันถอดเปลือกใส่เปลือกเปลี่ยนไฟหน้ามันเลยกลายเป็นรถแตกรุ่นแตกลายออกไปนะครับซึ่งในช่วงสมัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครดู YouTube สมัยนั้นนะครับมันจะมีช่องหนึ่งผมก็เคยดูอยู่ประจำนะครับสมัยที่ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ใหม่ๆเลยนะ Ghost Rider Ghost Rider นี่ไม่ใช่ชื่อหนัง Marvel นะครับแต่เป็นชื่อ Channel ของช่องหนึ่งใน YouTube สมัยนั้นผมจำได้เลยจะมี Hayabusa สีเหลืองๆใส่เทอร์โบนะครับแล้วก็วิ่งยกล้อความเร็ว300 กว่าผมไม่ส่งเสริมให้ขับรถเร็วแล้วยกล้อในถนนหลวงกันนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยว่ากันตามจริงนะครับแต่สิ่งที่มันสร้างเทรนด์ขึ้นมาในสมัยนั้นนะครับเราจะเห็นรถสไตล์ของ Street Fighter เยอะขึ้นคำว่า Street Fighter นั่นคืออะไรเอาซูเปอร์ไบค์1รุ่นนะครับสมัยนั้นเห็นฮิตเลย Hayabusa Suzuki JSX R1000 หรือช่วงสมัยยุคอูฐ1,100นะครับที่เป็นซูเปอร์ไบค์นะครับจับมันถอดเปลือกนะครับเอาไฟหน้าสตันมาใส่เอาแฮนด์จับโชคโยนออกไปแล้วก็ใส่แฮนเดิลบาร์แทนท่านั่งเปลี่ยนไปแต่พื้นฐานตัวรถมันคือซูเปอร์ไบค์แต่ท่านั่งเนี่ยมันจะเป็นฟีลลิ่งของประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าพวกโหดๆเลยจะโหลดหน้าลงเนี่ยนะมันจะอารมณ์แบบหน้าตกท้ายเชิดๆนะครับ Street Fighter แหละซึ่งฟีลในตัว Suzuki JSX S1000 มันเป็น Naked Bike นะครับแต่อยากบอกว่าการที่เอารถซูเปอร์ไบค์มาจับถอดเปลือกทำเป็น Naked เนี่ยถ้านั่งสไตล์รถอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนในช่วงยุคเหมือน Inazuma เหมือน Impulse เหมือน Suzuki SV ไหมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนฟีลลิ่งก็จะไม่เหมือนสไตล์ของเครื่องยนต์ก็จะไม่เหมือนทุกคนทราบกันดีว่าเครื่องยนต์เนี่ยในสมัยนั้นนะถ้าเป็นซูเปอร์ไบค์เครื่องยนต์มันแรงที่สุดแล้วล่ะมันจะแรงกว่าในสไตล์ของ Naked Bike นะครับเพราะ Naked Bike เนี่ยมันจะเป็นโจทย์ที่ใช้งานทั่วไปบนท้องถนนเอาว่าขับง่ายขับสบายเป็นส่วนใหญ่แต่พอเป็นซูเปอร์ไบค์จับมาทำ Naked มันเลยแรงเหลือๆเลยบิดเป็นยกด้วยท่านั่งที่จัดหมอบขึ้นมานั่งโอเคอาจจะมีโน้มบ้างแต่ก็ฟีลนี้เลยแหละหลายคนถ้าเกิดอยากได้อารมณ์นี้ต้องมาคัสตอมมันเองซึ่งบอกได้เลยว่าณอารมณ์นั้นน่ะรถที่ออกมาจากโรงงานไม่มีฟีลลิ่งนั้นเลยมันจะเป็น Naked คือ Naked ไปเลยแล้วก็สปอร์ตไปเลยมันจะไม่กำกึ่งแบบ Street Fighter อย่างนั้นนะครับจนกระทั่งช่วงประมาณปี 2000 ปลาย 2008 2009 เราเห็น Ducati Street Fighter ออกมาทุกคนรู้จักกันดี Ducati Superbike 1098 Ducati Superbike 848 นะครับทาง Ducati จับเอา Superbike นะครับมาถอดเปลือกเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนไฟหน้าแล้วตั้งชื่อรุ่นว่า Ducati Street Fighter ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีละมันก็จะเป็นฟีลลิ่งที่อารมณ์เดียวกันเลยอารมณ์ที่แบบว่า Superbike มาถอดเปลือกแล้วก็หน้าตกท้ายเชิดๆนะครับซึ่ง Suzuki JSX S1000 ก็จะเป็นอารมณ์ที่คล้ายๆกันนะครับแต่โอเค Suzuki JSX S1000 เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อารมณ์แบบจับ JSX R1000 ตระกูล L มาถอดเปลือกแล้วทำเป็นทรงนี้นะครับมันก็ยังเป็นพื้นฐานที่อยู่ในตระกูล K แล้วกันก็ใกล้เคียงกันแต่ก็มีกลิ่นอายที่คล้ายๆกันนะครับแต่โอเคอาจจะปรับตอนแรงม้าลงมาปรับท่านั่งอะไรให้มันนั่งสบายขึ้นกับโจทย์การใช้งานทุกวันนะครับซึ่งสไตล์เนี่ยโอเคอาจบางคนก็เรียก Street Fighter นะครับบางคนก็เรียกว่ามันเป็นทรง Street Sport นะครับซึ่งมันจะต่างกันในยุคสมัยเก่านะครับที่มันเป็นทรง Naked Bike Touring เหมือนรุ่นที่ผมเอ่ยมาในช่วงรถยุคประมาณ 10-20 ปีที่แล้วนะครับต่อมาดูกันที่ท่านั่งนะครับท่านั่งเนี่ยบ่งบอกชัดเจนของความเป็น Street Sport นะครับหรือว่าสไตล์ของ Street Fighter ในสมัยก่อนแหละแต่โอเคท้ายมันอาจจะไม่ได้เชิดขนาดนั้นนะครับซึ่งมันจะต่างกันในยุค Naked Bike สมัยช่วงที่ผมพูดมา Suzuki Inazuma หรือ Impulse นะครับท่านั่งเนี่ยมันจะไม่แบบโน้มขนาดนี้มันจะเป็นท่านั่งที่ตั้งตรงขึ้นมาหน่อยที่เน้นความสะดวกสบายแต่ถ้าเป็นอารมณ์ Street Sport สังเกตว่า
ท่านั่งจะมีความหมอบนิดนึงแต่โอเคมันก็ไม่ได้หมอบเหมือนในพวกทัสซูเปอร์ไบค์นะครับที่จะอยู่ท่านี้เลยแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเดินทางไกลก็ยังถือว่าสบายไม่ปวดหลังมากนะครับซึ่งท่านั่งเนี่ยส่วนตัวผมว่ามันมีความเท่นะมันจะมีความเท่มากกว่าในยุคที่เป็น naked bike แบบอารมณ์นั่งตรงๆสบายๆอย่างนี้นะครับก็มันจะเป็นอีกฟิลนึงน้ำหนักตัวรถนะครับอยากบอกว่า JSX S1000 ทำบาลานซ์และทำน้ำหนักตัวรถมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็น naked bike นะครับถือว่าเป็นรถที่อยู่ในกระแสมากกว่าตัวนี้มันคือรหัสน้องเล็กของเจ้านี่แหละคือ Suzuki JSX 7.5 นะครับบางคนถามหาตัวนั้นเยอะแต่ถามว่าโอเคด้วยคำว่าป้ายแดงราคามันไม่โหดมากพูดถึงเกรดรถพูดถึงเซกเมนต์รถนะครับโอเคตัวนี้มันสูงกว่าแต่อย่าบอกว่าน้ำหนักตัวรถรวมถึงท่านั่งการบังคับคอนโทรลอะ Suzuki JSX S1000 ผมว่าเซ็ตรถมาได้ดีรู้สึกเบาแบบรู้สึกได้มากกว่า Suzuki JSX 7.5 พอสมควรเลยนะครับไม่ต้องขนาดมาค่อมหรอกถ้าค่อมเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า 7.5 มันจะลงแบบสูงผอมๆบางๆแต่ JSX S1000 มันจะลงแบบดูแล้วเหมือนอวบๆหน่อยแต่มันก็จะรู้สึกว่ามันเตี้ยๆลงมาหน่อยแต่โอเคขานั่งจะกลางๆกว่าหน่อยนะครับแต่ส่วนตัวผมขับ JSX 7.5 เนี่ยขาผมเขย่งมากกว่านี้นะอย่างในตัว JSX เนี่ยผมว่าอุ้มเท้าเนี่ยส้นไม่ถึงนะครับแต่ก็อุ้มเท้าถึงนะครับนะส่วนสูงที่168เอาขาขวาขึ้นมาแตะเบรกสไลด์ก้นช่วยนิดนึงส้นเท้าถึงแบบสบายเลย7.5ยังรู้สึกว่าสูงกว่านี้นิดนึงนะอันนี้ในความรู้สึกนะครับแต่ถามว่ามาดูที่ตัวเลขน้ำหนักสเปคชีทเนี่ย Suzuki JSX S1000 น้ำหนักอยู่ที่แค่200ไม่ถึง210นะครับ200เศษหน่วยประมาณ208 209โดยประมาณนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตัว Suzuki JSX 7.5 เนี่ย JSX 7.5 หนักอยู่ประมาณ210กว่ากิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเจ้านี่เบากว่าแล้วก็บาลานซ์วางมาได้รู้สึกว่าขับง่ายกว่านะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าฟีลลิ่งเนี่ยเราจะเห็นในรถค่ายอื่นเช่นกันอย่างใน Kawasaki Z800 Z900 ใครเคยขับอยู่แล้วลองไปกระโดดจับ Kawasaki Z1000 จะรู้สึกว่ามันเบากว่าแล้วมันแรงกว่าแล้วมันขับคอนโทรลง่ายกว่านะครับก็เป็นฟีลลิ่งที่ตัวเล็กมันอาจจะต้องมีกั๊กบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ราคาเจ้านี้ก็ถ้าเทียบกันก็สูงกว่าพอสมควรนะครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างต่อมาเรามาดูกันที่คนซ้อนนะครับท่านั่งคนซ้อนนะครับก็เหมือน naked bike ทั่วไปนะครับอารมณ์ก็คล้ายๆใน Z1000 Z800 Z900 ฟีลลิ่งก็จะประมาณนี้นะครับด้วยทรงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับสไตล์มันก็จะเป็นเบาะที่2ชั้น2ตอนขึ้นมาซึ่งอย่างที่บอกนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันในตัวพวก Suzuki Inazuma นะครับที่มันเป็นเบาะยาวเลยนั่งรู้สึกอยู่ระดับเดียวกันอันนี้มันก็มีความเป็นสตรีทสปอร์ตขึ้นมานะครับด้วยคำที่ว่าเบาะมันเป็น2ชั้นคนซ้อนก็จะรู้สึกว่าสูงขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ต่างระดับอะไรกันมากนะครับถ้าขับโอบเอวได้เหมือนเดิมนะครับสไตล์สตรีทสปอร์ตนะครับไม่มีเหล็กจับกันตกอารมณ์จะมาหาเงี้ยงจับตรงนี้ไม่มีนะครับจับท่านี้ก็ดูไม่สวยต้องโอบอย่างเดียวแต่โอเคถ้าจะยันถังไปเลยก็ได้แล้วแต่นะครับอยู่ที่ความถนัดของคนซ้อนละต่อมาดูกันที่เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ความจุกระบอกสูบอยู่ที่999 cc 4 สูบเรียงนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือมันเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาต่อมาจากตัว JSX R1000 ตระกูล K แหละก็พื้นฐานใกล้เคียงกันนะครับโอเคมันอาจจะไม่ได้เป๊ะที่ว่าใช้เครื่องตัวเดียวกับ K8 แล้วมาใส่ในตัวนี้นะครับต้องใช้คำว่ามันเป็นเครื่องที่พัฒนาต่อมาแล้วกันแล้วก็มีการปรับนู่นปรับนี่ให้เหมาะสมกับตัวสไตล์ของรถนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่150กว่าตัวนะครับที่ 10,000 รอบแรงบิดสูงสุดอยู่ที่103นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบสังเกตที่ตัวเลขแรงม้าและแรงบิดสูงสุดเนี่ยโดยปกติในรถคลาสเอาว่า4สูบเรียงตัวพันที่ผมเจอนะครับแรงม้าสูงสุดอาจจะอยู่ประมาณช่วง 11,000 รอบแรงบิดสูงสุดอาจจะอยู่ช่วงประมาณ 9,500 รอบซึ่งอาจจะต่างกันอยู่ประมาณ1,000 กว่ารอบนะครับหรือ1,000 รอบที่เจอประจำนะครับแต่เจ้านี่แรงม้าสูงสุดมาที่ 10,000 รอบแรงบิดสูงสุดมาที่ 9,500 รอบต่างกันอยู่500 รอบก็ถือว่ากำลังทั้งแรงบิดและแรงม้าเนี่ยมาในรอบที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับมันก็จะต่างกันในสไตล์ของรถรุ่นอื่นนะครับระบบส่งกำลังนะครับ6เกียร์เหมือนรถปกติยังไม่มี Quick Shifter นะครับแต่ที่น่าสนใจเลยตัวนี้ได้ Slipper Clutch ด้วยนะครับณจุดนี้แหละที่รู้สึกว่ามันเด่นกว่าในตระกูลเครื่องยนต์ของตระกูล K นะครับมี Slipper Clutch ด้วยก็ถือว่าปรับเข้ากับช่วงออปชั่นตามสมัยของยุคปัจจุบันนะครับมาสตาร์ทรถกันเลยแล้วกันเห็นท่อนี่เป็นสลิปออนของโยชิมุระนะครับท่อแท้นะครับตัวนี้มีกันร้อนให้ด้วยของโยชิมุระเช่นกันแล้วก็มีกันแข็งโยชิมุระตัวนี้ด้วยนะไม่แน่ใจว่ากันแข็งตัวนี้มันจะมาชุดเดียวกับพวกนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ถ้าเกิดใครทราบเม้นบอกผมทีแต่ก็ถือว่ามันคือสวยนะโยชิมุระแล้วก็โยชิมุระนะครับเขียนเป็นตัวต่อญี่ปุ่นเลยว่าโยชิมุระนะครับขอเบิ้ลเครื่องให้ฟังเลยแล้วกันผมสตาร์ทวอลไปสักพักแล้วล่ะก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี้เวลาผมพูดไปแล้วสตาร์ทรถไปผมเจ็บคอมากเลยผมแพ้ขึ้นขอเบิ้ลให้ฟังเลยแล้วกันอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นตอนนี้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีคนแซวเอาเสี
สียงมันลั่นแสบดากจริงๆท่อแท้นะครับโอเคขออนุญาตดับเลยแล้วกันระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับมีหม้อน้ำเห็นเด่นชัดแล้วล่ะแต่จะต่างกันในตัวตระกูล K หรือตระกูล L นะครับคือตัวนี้ไม่มีออยล์คูลเลอร์ถ้าใครเคยเปิดเปลือกในตระกูล K เนี่ยเราจะเห็นหม้อน้ำอยู่ตำแหน่งนี้ปกติแล้วก็จะมีออยล์คูลเลอร์อยู่ตำแหน่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ใน JSX S1000 จะเปลี่ยนเป็นระบบ Heat Sink แทนก็คือถ้าเรามองเข้าไปตรงแถวๆตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับเจ้าตัวเสื้อกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะมีท่อน้ำต่อเข้าไปคือจะเป็นตัวซิงค์ความร้อนให้ตัวระบบน้ำหล่อเย็นเข้ามาระบายความร้อนของตัวอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นปกติของรถเครื่องยนต์ยุคใหม่ๆแล้วแหละไม่ต้องใส่ออยล์ให้มันเกะกะนะครับแต่ทำไมพวกซูเปอร์ไบค์ถึงยังมีออยล์อยู่เพราะว่าพูดกันตามจริงออยล์คูลเลอร์ยังไงก็ระบายความร้อนได้ดีกว่านี้นะครับแต่ด้วยโจทย์เนี่ยมันใช้งานบนท้องถนนนะครับเราไม่ได้ไปแข่งแบบลากรอบสูงตลอดเวลาฮีทซิงค์จริงๆก็เหลือๆแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะไปแข่งขันนะครับก็แนะนำว่าใส่ออยล์คูลเลอร์เพิ่มดีกว่านะครับแต่จริงๆถามว่าถ้าดูในรถรุ่นอื่นนะในคาร์เซกเมนต์ใกล้เคียงกันฮีทซิงค์ยังไม่มีเลยหม้อน้ำอย่างเดียวก็เหลือๆแล้วครับว่ากันตามจริงต่อมาเรามาดูกันที่ชุดช่วงล่างนะครับเริ่มจากล้อหน้าเหมือนเดิมโชคหน้านะครับเป็น telescopic upside down เป็น fully adjust นะครับปรับได้ทั้งตัวล่างและตัวบนปรับได้3จุดเลยนะครับปั๊มเบรกที่เห็นเนี่ยเป็นปั๊มเบมโบเนี่ยหลายคนบอกปั๊มแต่งหรือเปล่า Suzuki ใส่เบมโบตัวนี้นะครับให้ JSX S1000 จากโรงงานมาเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ปั๊มแต่งนะครับเป็นปั๊มเดิมขายึดปั๊มเป็น radius mount ปกตินะครับอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้อหน้านะครับก็เป็นหนึ่งในเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการประมวลผลหรือคำนวณการทำงานของ ABS และก็ traction control นะครับจานหน้ามีขนาด310มิลนะครับก็ถือว่าไซส์ใหญ่พอสมควรอันนี้ยางไม่เดิมนะครับเปลี่ยนยางมาเรียบร้อยแล้วเป็นยาง Pirelli Dabo นะครับซูเปอร์คอร์ซ่าเบอร์120 70 17นะครับตัวนี้ก็ทุกคนทราบดีเกาะแต่อาจจะหมดไวนิดนึงแต่โอเคถ้าเกิดใช้บนท้องถนนเนี่ยถือว่าเป็นยางที่เกาะถนนได้ดีพอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าเป็นยางแต่งอะก็ถือว่าเป็นยางที่เขาอัปเกรดขึ้นมานะครับต่อมาเรามาดูกันที่ช่วงท้ายนะครับโชคหลังจะวางอยู่ตรงกลางเลยวางแบบทิ้งดิ่งลงมานะครับโชคสไตล์เนี่ยก็จะเห็นอยู่ในรถซุปเปอร์ไบค์ซึ่งถ้าเกิดดูในเนเก็ตทั่วไปเราจะเห็นโชคที่มันเหมือนอารมณ์แบบเป็นโชคซับแท้งอยู่ซ้ายขวานะครับฝั่งนี้อันนึงแล้วก็ฝั่งนู้นอีกอันซึ่งฟิลนี้ก็ไม่ได้แปลกแล้วรถสมัยนี้ก็วางโชคประมาณนี้แล้วนะครับโอเคอาจจะมีการแบบวางทิ้งดิ่งหรือวางนอนอันนี้อยู่ที่สไตล์ของรถแต่ละคันอีกทีนึงนะครับปั๊มหลังเป็นนิชินนะครับพอร์ตเดียวก็เหมือนรถปกติปั๊มนี้เราเห็นอยู่ในรถญี่ปุ่นเกือบทุกรุ่นนะรวมถึง Triumph หลายรุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานปกตินะครับอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้อหลังนะครับยางหลังนี่ก็เป็น Dabo Super Corsa เหมือนนะครับยางใหม่ๆเลยสติ๊กเกอร์ยางตะเข็บยางแบบว่าเต็มๆยังไม่เคยลงถนนนะครับอันนี้เห็นนี่วิ่งแค่ในร้านผมอย่างเดียวเบอร์ยางนะครับ190 55 ZR 17นะครับแม่ยางใหม่กิ๊บเลยต่อมาดูที่ชุดควบคุมแผงคอนโทรลนะครับดูที่แฮนด์ก่อนอย่างแรกเลยแฮนด์นี่หน้าตาเหมือนเป็นแฮนด์แต่งเลยนะครับแต่อยากบอกว่าแฮนด์ยี่ห้อนี้ Suzuki ใส่ติดมาจากโรงงานเช่นกันนะครับ Rental Fat Bar ขนาดของแฮนด์จะมีความขนาดที่มันหนาและใหญ่ขึ้นมาอารมณ์ถ้าเกิดเป็นดูปกติเขาจะเรียกว่าแฮนด์อ้วนซึ่งบอกได้เลยว่าแฮนด์ตัวนี้โอเคในเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นแฮนด์ที่ดังในเมืองนอกนะครับด้วยคุณสมบัติที่ว่ามันเบาแล้วมันโคตรแข็งเลยแข็งในที่นี้คืออะไรถ้าเป็นแฮนด์ปกติทั่วไปนะครับบางทีเห็นเป็นแฮนด์แป๊บชุบโพรเมียมด้วยซ้ำบางทีล้มแปะแฮนด์งอละแต่เจ้านี่อยากบอกว่าเอาว่าผมเคยเห็นนะครับล้มในสนามใส่แฮนด์ตัวเนี้ยรถนี้ไปทั้งแถบแต่แฮนด์ยังไม่งอเลยซึ่งแฮนด์รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ค่อนข้างเหนียวและแข็งพอสมควรนะครับรุ่นอื่นอยากจะใส่แฮนด์ตัวนี้อยากบอกว่าหลักหมื่นนะครับต่อมาดูที่กุญแจนะครับกุญแจเป็นซูซูกินะครับมันก็ต้องซูซูกิแล้วเป็นระบบ Immobilizer นะครับพวงกุญแจนี่ก็ใส่แล้วแรงขึ้น30แรงม้าเหมือนเดิมนะครับแม่เราเล่นมุกนี้ทุกคลิปเลยก็กุญแจอาจจะดูเฉยๆหน่อยแต่ก็เป็นระบบกุญแจ Immobilizer นะครับดูแล้วใหญ่ดีถ้าค่ายอื่นจะรู้สึกว่ามันเล็กกว่านี้หน่อยนะแต่ก็ถือว่าสไตล์ใหญ่ๆยาวๆนะครับเดี๋ยวเปิด Speed On ดูหน้าปัดเรือนไมล์เลยแล้วกันหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็น LCD ขาวดำนะครับเขาบอกว่าเป็นโชว์แบบฟูลลี่เลยนะครับถ้าเกิดเราดูในค่ายอื่นสังเกตจะเห็นพวกวัดรอบแยกออกมาเป็นมาตรอีกตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในก็จะเป็นพวกเลขดิจิตอลนะครับแต่ตัวนี้ก็คือจะอยู่ในเซตมันหมดเลยบอกทุกอย่างในนี้นะครับถือว่าเป็นตัวชูโรงแต่ผมว่าถ้าเกิดมันใส่พวกเข็มใส่อะไรมันจะดูแล้วมีอะไรมากกว่านี้นะอันนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยแต่อยากบอกว่าดูเรียบๆง่ายๆแต่บอกค่อนข้างครบนะครับแล้วครบกว่าพวกที่แบบมีหน้าปัดอะไรเยอะแยะไปหมดด้วยด้านบนเป็นวัดรอบนี่นะครับโชว์ถึง 13,000 รอบเลยนะครับนาฬิกาความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับ N ตัวนี้ตำแหน่งเกียร์นะครับในเซกเมนต์ใกล้เคียงกันในหลายรุ่นอยากบอกว่ายังไม่มีตำแหน่งเกียร์ให้ดูเลยนะครับ Traction Control ตัวนี้ก็คือสามารถปรับความเซนซิทีฟได้นะครับปรับที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายพอเราปรับเนี่ยออฟก็ได้ออฟนี่ก็คือจะปิดเลยแล้วก็1อันนี้ก็คือเอาไว้วิ่งกับบนถนนทั่วไปนะครับสไตล์สปอร์ตหน่อย2ความเซนซิทีฟจะสูงขึ้นมา3นี่เอาไว้วิ่งลุยฝนเลยเพราะว่า
ABS traction control จะทำงานแบบ sensitive แบบสูงสุดนะครับปรับเครื่องนิดนึงท่อมันดังนะครับซึ่งผมเคยได้ยินเรื่องโจ๊กเรื่องหนึ่งนะไม่เคยไปอ่านในบอร์ดหนึ่งอะทำไมรู้ไหมครับเขาบอกว่า J6S 1000เนี่ยอย่าไปซื้อเลยมันไม่วิ่งขับแล้วยกล้อไม่ได้สู้ซัดพันไม่ได้นะครับถามว่าเพราะอะไรก็เจ้านี่มันมี traction control อะแล้วก็อุตส่าห์เปิดแล้วมันจะยกขึ้นได้ยังไงแต่ซัดพันไม่มี traction control นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บางทีก็พูดไปเรื่อยนะครับจริงๆมันสามารถปิดได้แต่เหมือนเดิมนะครับผมไม่สนับสนุนให้ยกล้อในบนถนนหลวงนะครับมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อมาดูที่แถบขวาสุดนี่นะครับอันนี้ก็คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับตอนนี้โชว์อยู่2ขีดด้านล่างนี่ก็เป็นพวกจับทิปนะครับทั่วไปถัดมาก็เป็นพวกอัตราการกินน้ำมันรวมถึงตัวระดับเกณฑ์น้ำมันนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่บอกครบนะมันดูเรียบง่ายมากเลยแต่อยากบอกว่ามันบอกครบทุกอย่างเลยนะด้านข้างนี่ก็เป็นพวกทั่วไปนะครับไฟ ABS ไฟ traction control พอเราขับเดินหน้าออกตัวดับปกตินะครับถ้าไม่ดับก็แปลว่าปิด traction control หรือว่าเซนเซอร์มีปัญหานะครับมีอยู่2อย่างนอกนั้นก็เป็นพวกไฟสูงนะครับที่มันจะโชว์อยู่ด้านข้างไฟ engine ไฟเครื่องยนต์นะครับแล้วก็พวกไฟเลี้ยวมันก็จะโชว์อยู่ข้างๆนะครับอันนี้จะเป็นไฟ warning อีกทีนะครับสังเกตว่ามันจะมีเกย์แยกไปว่าเตือนว่าอาจจะเป็นเกย์แรงดันน้ำมันเครื่องตกหรือว่าความร้อนขึ้นนะครับซึ่งเนี่ยพอเราสตาร์ทรถปุ๊บสังเกตว่าไฟแดงดับไปนะครับตัวสัญลักษณ์เกณฑ์น้ำมันก็ดับไปเช่นกันเพราะแรงดันมันกลับมาเหมือนเดิมพอเราดับเครื่องมันก็โชว์เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเรียบง่ายบอกครบแล้วนะมีปุ่มให้เล่นอยู่2อันนะครับอยู่ด้านบนและอยากบอกว่าในตัว Suzuki J6S 1000นะครับนอกเหนือจากคำว่า traction control ที่บางรุ่นค่ายอื่นยังไม่มีเลยเจ้านี่มี traction control แล้วมันเป็น traction control ที่เป็นขั้นกว่าขึ้นมาด้วยถามว่าขั้นกว่านี่คืออะไรคำว่า traction control เนี่ยส่วนใหญ่เซ็นเซอร์ที่ใช้ในการคำนวณการทำงานของตัว traction control เนี่ยหลักๆจะอยู่ที่ล้อหน้ากับล้อหลังเอาง่ายๆคือล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้าเมื่อไหร่รอบเครื่องจะตกลงมาทันทีซึ่งทุกคนทราบมันจะเป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับแต่ใน traction control รุ่นนี้มีการคำนวณเซ็นเซอร์อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบเครื่องเซ็นเซอร์ตำแหน่งเกียร์นะครับว่าเราอยู่เกียร์ไหนรอบเครื่องอยู่เท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นระบบ traction control ที่คำนวณเซ็นเซอร์ละเอียดพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือออปชันโดยรวมเกี่ยวกับตัว Suzuki J6S 1000นะครับก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ Suzuki J6S 1000เนี่ยถือว่าถ้าเมืองนอกถือว่าเป็นรถในกระแสหลักนะครับแต่เมืองไทยอาจจะเป็นรถนอกกระแสนิดนึงนะครับก็ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยเม้นบอกผมทีแต่ตัวรถจริงๆถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของติดรถนะครับที่ใส่แบรนด์ใส่หลายๆอย่างที่ค่อนข้างดีนะครับปั๊มเบรกเบมโบโชคหน้านี่ลืมพูดไปโชคหน้าของคายาบ้าด้วยนะครับแฮนด์นี่ของ Rental Fat Bar เหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นของดีและเป็นแบรนด์สากลนะครับระบบตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็น traction control ABS หลายๆอย่างมีพร้อม slipper clutch มีครบนะครับการบังคับคอนโทรลความแรงนะครับหรือการคอนโทรลเนี่ยถือว่าเป็นรถที่แรงแต่คอนโทรลง่ายมันเป็นรถที่ม้าเยอะแต่เราสามารถควบคุมมันได้ง่ายนะครับด้วยน้ำหนักที่ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ200นิดกิโลกรัมเท่านั้นเองการวางบาลานซ์รถถือว่าทำได้ดีนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับลองไปอ่านรีวิวเมืองนอกได้ถือว่าเขาให้คะแนนรุ่นนี้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องราคานะครับป้ายแดงเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่า Suzuki ไม่ได้สปอนเซอร์ให้เรานะครับสำหรับราคารถมือ2นะครับในขณะที่คุณดูคลิปนี้อยู่คันนี้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้แต่ก็สามารถไปเช็คราคาเบื้องต้นรถที่เคยขายไปหรือรถที่ยังอยู่เนี่ยผมก็จะมีลงรายละเอียดหน้าเว็บไว้เหมือนเดิมนะครับลองเข้าไปดูราคาเป็นไอเดียก่อนก็ได้นะครับที่ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Suzuki J6S 1000 มือ 2คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดคนไม่อยากเข้า Google เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ขับรถรุ่นนี้อยู่อยากจะเสนอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแบ่งปันเรื่องราวเข้ามาในใต้ YouTube Channel D Big Bike ได้เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ